คุณว่าธุรกิจมืดอะไรในโลกนี้ที่แบบทำเงินได้เยอะที่สุดเพราะว่ามีอานุภาพทำลายล้างมากที่สุดและเพราะว่ามันร้ายแรงที่สุดมันคาดเดาได้ยากที่สุดและเพราะว่ามันรู้ปุ๊บพังปั๊บไม่มีเวลาให้รับมือเลยคิดใช่ค้ายาหรือเปล่าค้ามนุษย์ไหมค้าอวัยวะปะหรือขายอาวุธนิวเคลียร์ไม่ใช่สักอย่างค่ะคำตอบก็คือ Zero Day Zero days. Zero day. Zero days. Zero Day เป็นการโจมตีทางไซเบอร์ที่ไม่มีเวลาให้แม้แต่วันเดียวที่จะรับมือนะคะเพราะว่ามันคือการตามหาจุดอ่อนของโค้ดที่แม้กระทั่งคนเขียนโค้ดยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่ามันมีจุดอ่อนนี้อยู่ในโค้ดที่เขาเขียนขึ้นมาทำให้ Zero Day นะคะถูกใช้กลายเป็นหนอนให้กับประเทศใหญ่ๆเนี่ยใช้ขุดเข้าไปเพื่อที่จะทำลายล้างโครงสร้างพื้นฐานของประเทศอื่นหลายครั้งแล้วนะสนับสนุนข้อมูล Zero Day มาทำใจกันหน่อยสิกับการโจมตีไซเบอร์สายดาร์กกันได้ที่ QR Code นี้ค่ะหรือว่าสนับสนุนช่อง Side Money Monster กันได้ง่ายๆนะคะโดยการกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์มาคุยกันหรือว่ากด Subscribe ให้หน่อยสิลงคลิปครั้งหน้าเราจะได้เจอกันไงดีปะZero Day คืออะไร Zero Day คือจุดอ่อนในโค้ดค่ะโค้ดไม่ว่าจะเป็นฮาร์ดแวร์หรือซอฟต์แวร์ที่แม้กระทั่งคนที่เป็นคนแบบสร้างมันขึ้นมาคนที่เขียนโค้ดขึ้นมาก็ไม่มีทางรู้เลยว่ามันมีจุดอ่อนนี้อยู่ค่ะเพราะฉะนั้นไอ้ Zero Day เนี่ยนะแอนตี้ไวรัสเนี่ยทำอะไรไม่ได้ค่ะซึ่งมันจะมีแฮกเกอร์จำนวนหนึ่งนะคะที่ชอบตามหาจุดอ่อนของแบบระบบปฏิบัติการเนี่ยเป็นงานอดิเรกเลยก็คือจะไปหาแบบจุดอ่อนของ Windows ของ iOS อะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าเกิดว่าเจอแล้วเนี่ยก็จะสามารถทำเป็น Zero Day ได้ซึ่งความเป็นไปได้ของ Zero Day นะคะสมมติว่าถ้าพบ Zero Day ในระบบปฏิบัติการ iOS ที่แบบใช้กับ iPhone เนี่ยนะคะมันจะสามารถทำให้แฮกเกอร์คนนั้นเนี่ยสามารถแฮกเข้าไปดูข้อมูลต่างๆในโทรศัพท์ของ iPhone ทุกเครื่องในโลกได้เลยจะดูรูปดูไฟล์ดูบัตรเครดิตดูอะไรได้หมดโดยที่แบบจับเขาก็ไม่ได้ด้วยนะซึ่งถ้าเกิดว่าสามารถเจาะเข้าไปในโทรศัพท์มือถือได้แปลว่ามันเจาะอะไรก็ได้แล้วแหละมันจะเจาะโรงพยาบาลสถานีรถไฟโรงไฟฟ้าโครงสร้างพื้นฐานอะไรก็ได้เจาะระบบดูนิวเคลียร์ก็ได้หรือจะเจาะคอมพิวเตอร์ของนายกรัฐมนตรีก็ได้นะถ้าในคอมมีอะไรให้เจาะซึ่งเมื่อเดือนที่ผ่านมานะคะเหตุการณ์ที่ทุกคนจำได้คือสหรัฐอเมริกาเนี่ยไปเอาระเบิดไปลงในฐานทัพนิวเคลียร์ในอิหร่านซึ่งก่อนที่สหรัฐอเมริกาเขาจะตัดสินใจเอาระเบิดไปลงก่อนหน้านี้เมื่อปี 2010 สหรัฐอเมริกาเคยใช้ Zero Day เป็นหนอนในการเข้าไปพังโครงสร้างพื้นฐานของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่อิหร่านมาแล้วซึ่งการเจาะทำลายครั้งนั้นนะคะสหรัฐอเมริกาใช้แค่ USB อันเดียวแต่เงินลงทุนมูลค่า 2,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐคือทุกคนรู้ว่าสหรัฐอเมริกากับอิสราเอลเนี่ยไม่ต้องการเลยให้อิหร่านเนี่ยพัฒนาโครงการนิวเคลียร์ขึ้นมาแต่เรื่องมันก็เริ่มมาตั้งแต่ปี 1998 นะคะปากีสถานเนี่ยเขาทำการทดลองอาวุธนิวเคลียร์ได้ประสบความสำเร็จค่ะแล้วปี 2003 เรื่องมันก็แบบพัฒนาขึ้นอ่ะคืออิหร่านไปรับพิมพ์เขียวหัวรบนิวเคลียร์จากปากีสถานมาแล้วพอมาปี 2005 นะคะอิหร่านกับปากีสถานเขาก็จับมือกันอย่างเป็นทางการในการร่วมกันพัฒนาโครงการหัวรบนิวเคลียร์ค่ะก็นี่เลยเริ่มพัฒนาแล้วก็วิจัยผลิตโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ในอิหร่านนะคะมีเครื่องมือเพียบแร่ยูเรเนียม 235 จำนวนมากจากปากีสถานค่ะมาในอิหร่านเพียบสหรัฐอเมริกากับอิสราเอลเขาก็รู้ก็เห็นนะคะเขาก็เรียกร้องว่าอิหร่านหยุดก่อนเลยนะแต่อิหร่านฟังไหมไม่ฟังหรอกค่ะจนกระทั่งปี 2007 นะคะประธานาธิบดีจอร์จบุชเนี่ยตอนสมัยนั้นเคยพูดเหมือนกันว่าการพัฒนาโครงการนิวเคลียร์ในอิหร่านเนี่ยมันเกินไปแล้วมันคือเริ่มอันตรายแล้วอยากจะให้มีการแบบหยุดแบบต้องหยุดแล้วอะแต่ว่ามีคนเสนอให้เอาระเบิดไปลงเลยที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ของอิหร่านแต่ตอนนั้นจอร์จบุชแบบไม่เห็นด้วยนะคะมันก็เลยไม่เกิดขึ้นแล้วมันก็เกิดไอเดียใหม่ค่ะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยนะคะคีธอเล็กซานเดอร์ผู้อำนวยการคนแรกของ NSA ค่ะมาดำรงตำแหน่งแล้วก็เริ่มมาสังเกตการโครงการพัฒนานิวเคลียร์ในอิหร่านและในปี 2008 นะคะคีธอเล็กซานเดอร์ก็ได้เสนอปฏิบัติการที่ชื่อว่า Operation
โอลิมปิกเกมแล้วจอร์จบุชก็ได้อนุมัติโครงการนี้นะคะพร้อมกับให้งบประมาณไปเลย 2,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่ง 2,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเอามาทำไมเยอะแยะขนาดนั้นเอามาในการพัฒนาวิจัยและตามหาจุดอ่อนในระบบปฏิบัติการ Windows ซึ่งเจาะลงไปทั้งหมดเนี่ยเจอ4จุดเนี่ยเรียกว่า Zero Day นะคะซึ่งเป็นอะไรที่แบบใช้งบเยอะมากแล้วก็เป็นการพัฒนาวิจัยที่แพงมากเพราะว่าเป็นการค้นหาจุดอ่อนของโค้ดที่ซับซ้อนซ่อนเงื่อนมากๆเรียกว่าถ้าเกิดว่าใช้แฮกเกอร์ใต้ดินในการที่จะทำสิ่งนี้ก็จะต้องจ่ายแบบหลักล้านดอลลาร์สหรัฐเหมือนกันแล้วในที่สุดนะคะสหรัฐอเมริกาก็สามารถที่จะเจาะหาจุดอ่อนของโค้ดในระบบปฏิบัติการ Windows ได้สำเร็จค่ะออกมาเป็นสิ่งที่เรียกว่า malware นะคะหรือว่า Zero Day นั่นเองปัญหาก็คือว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยตั้งใจว่าจะหยุดระบบพัฒนานิวเคลียร์ของอิหร่านเนี่ยจะต้องไปโจมตีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่ชื่อว่านาธานส์แต่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์นาธานส์เนี่ยนะมันตั้งอยู่กลางทะเลทรายค่ะแล้วคอมพิวเตอร์ทั้งหมดของนาธานส์เนี่ยก็ไม่เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตภายนอกด้วยนะคะคือเขาเป็นหนึ่งในระบบโครงสร้างพื้นฐานของอิหร่านที่มีการป้องกันความปลอดภัยเนี่ยเรียกว่าดีอันดับต้นของโลกเลยอะค่ะคือว่าคอมพิวเตอร์ทั้งหมดอะเหมือนโดนขังอยู่ในวงแบบเนี้ยไม่ให้ออกมานะใช้กันอยู่แค่เนี้ยอินเทอร์เน็ตข้างนอกเข้ามาไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าจะแฮกอะวิธีเดียวเลยต้องเอาคนนำ USB เข้าไปเสียบในระบบของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์นาธานส์ให้ได้ค่ะแล้วตอนนั้น NSA เขาก็เลยตามหา Secret Agent นะคะว่าใครจะเป็นคนรับปฏิบัติหน้าที่ Mission Impossible นี้ก็ไปได้ Secret Agent ชาวเนเธอร์แลนด์มาคนหนึ่งค่ะซึ่งคนนี้อายุ 35 ปีเป็นวิศวกรแล้วก็มีภรรยาเป็นชาวอิหร่านด้วยก็คือเรียกว่าเนียนกริบเลยแต่ Secret Agent นี้มาไม่ได้ประสบความสำเร็จในการเอา USB ไปเสียบที่ระบบนะคะเพราะว่าพอถึงปี 2009 ค่ะก็ปรากฏว่าเขาเกิดอุบัติเหตุแต่ความสำคัญของ Secret Agent คนนี้ก็คือพอหลังจากนั้นมีคนไปสืบสาวราวเรื่องการเสียชีวิตของเขาแล้วก็ไปพบว่า Secret Agent คนนี้ที่ชื่อว่าเอริก วานแซบเบนนะคะเขาเป็นคนที่ได้รับหน้าที่ในการมาปฏิบัติการลับเพื่อช่วยเหลือสหรัฐอเมริกากับอิสราเอลให้ไปโจมตีทางไซเบอร์กับโรงไฟฟ้านาธานส์ที่อิหร่านค่ะก็เลยทำให้รู้ว่าเรื่องนี้ total แล้วคือเป็นฝีมือของสหรัฐอเมริการ่วมกับอิสราเอลในตอนหลังนะคะซึ่งของจริงใครเป็นคนเอา USB ไปเสียบในระบบของโรงไฟฟ้านาธานส์ที่อิหร่านไม่มีใครรู้นะคะแต่ว่ามันไปเสียบได้สำเร็จก็คือสิงหาคมปี 2009 ค่ะแล้วก็ทำให้ระบบ Zero Days ที่ชื่อว่า Stuxnet กระจายเข้าไปในระบบ Windows ภายในโรงไฟฟ้านาธานส์และ Stuxnet เนี่ยทำงานยังไงรู้ไหมคะคือทำงานโดยการที่ปล่อยไวรัสเข้าไปใช่ไหมคะเป็น malware สั่งให้เครื่องปั่นยูเรเนียมเพื่อออกมาเป็นพลังงานนิวเคลียร์มันปั่นเร็วผิดปกติค่ะและปั่นเร็วผิดปกติแค่บางตัวด้วยนะคะปั่นเร็วผิดปกติจนกระทั่งมันเกิดความร้อนรุนแรงจนกระทั่งมันทำลายตัวเองขึ้นมาค่ะแต่ความเก่งของคนที่ทำไวรัสคืออะไรรู้ไหมคะคือเขาสามารถทำไวรัสเพื่อที่จะไปทำให้ระบบไอ้ปั่นนิวเคลียร์ปั่นยูเรเนียมเพื่อได้พลังงานนิวเคลียร์มันเร็วขึ้นนะแต่ไอ้ผลการปั่นน่ะที่มันแสดงอยู่บนหน้าจอมอนิเตอร์อ่ะมันจะแสดงว่าเครื่องทุกอย่างทำงานปกติ everything just fine เพราะฉะนั้นคนที่คอยมอนิเตอร์แบบดูหน้าจอนักวิทยาศาสตร์อะไรที่เขาคอยเช็คมอนิเตอร์ไม่รู้เลยค่ะว่ามันมีความผิดปกติเกิดขึ้นในระบบแล้วรู้อีกทีก็คือปุ้งพังแล้วจ้าซึ่งการปฏิบัติการนี้นะคะทำให้เครื่องปั่นนิวเคลียร์ในโรงไฟฟ้านาธานส์1 ใน 5เนี่ยถูกทำลายค่ะแล้วทำให้โครงการพัฒนานิวเคลียร์ในอิหร่านล่าช้าไปได้หลายปีก็ประสบความสำเร็จประมาณหนึ่งเลยค่ะแต่สิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ Stuxnet ที่สหรัฐอเมริกาทำ Zero Day ไปทำลายโรงไฟฟ้านาธานส์ในอิหร่านคืออะไรรู้ไหมคะเรื่องนี้แทนที่จะทำให้คนกลัวกลับกลายเป็นเหมือนโฆษณาที่ทำให้ประเทศต่างๆรู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องมีแล้วว่ะ Zero Day มันกลายเป็นเหมือนแคมเปญที่บอกว่า Zero Day มันมีอานุภาพทำลายล้างสูงขนาดไหนเกิดเป็นบรรทัดฐานทางกฎหมายขึ้นมาใหม่ให้แบบแต่ละประเทศสามารถที่จะใช้ระบบการโจมตีทางไซเบอร์เพื่อที่จะไปทำลายโครงสร้างพื้นฐานของประเทศอื่นได้งงปะ
พอมันเกิดขึ้นแล้วครั้งหนึ่งเท่านั้นแหละหลังจากนั้นค่ะมันก็มีการโจมตีทางไซเบอร์โดยใช้ Zero Day กันฉ่ำเลยค่ะในปี 2007 ค่ะคอมพิวเตอร์ของโรงพยาบาลในลอนดอนทั้งหมด 230,000 เครื่องโดนแฮ็กภายในวันเดียววันนั้นค่ะ National Health Service หรือว่า NHS ของอังกฤษรายงานว่ากว่าจะรู้ตัวว่าโดนโจมตีทางไซเบอร์นะคะก็คือวันที่ 12 พฤษภาคม 2017 Ransomware ตัวนี้มีชื่อด้วยนะคะตั้งชื่อว่าWannaCry โอ้โหฟังแล้วก็อยากร้องจริงๆนั่นแหละเพราะ WannaCry เนี่ยมันทำให้เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ไม่สามารถเชื่อมต่อข้อมูลของคนไข้กับข้อมูลประวัติเดิมได้เลยสิ่งนี้เนี่ยเรื่องใหญ่มากนะมันทำให้คนไข้ที่จะต้องได้รับการผ่าตัดวันนั้นเป็นพันเคสไม่ได้รับการผ่าตัดค่ะลงมือผ่าไม่ได้เพราะว่าเข้าถึงประวัติคนไข้ไม่ได้แล้วสิ่งนี้มันก็คือสร้างความเสี่ยงบนชีวิตบนความเซนซิทีฟของคนไข้ที่นอนกำลังแบบจะรอดหรือไม่รอดอยู่บนเตียงกับความรู้สึกของญาติที่จะต้องมารอวันนั้นว่าแบบเฮ้ยมันถึงคิวที่ญาติฉันจะได้รับการผ่าตัดแล้วนะแต่ว่ามันผ่าไม่ได้เพราะว่ามันมีบางคนไปแฮ็กคอมพิวเตอร์ซึ่งเหตุการณ์นั้นแน่นอนว่ามันก็ทำให้มีคนไข้จำนวนหนึ่งที่จะต้องเสียชีวิตโดยที่ไม่จำเป็นในวันนั้นพร้อมกับความเซนซิทีฟของคนที่เป็นญาติผู้ป่วยมันก็กลายเป็นแบบเรื่องที่ความสูญเสียจริงๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตแล้วในเดือนถัดมานะคะแค่เดือนเดียววันที่ 27 มิถุนายน 2017 ค่ะรัสเซียโจมตีไซเบอร์ใส่ยูเครนค่ะทุกคนในยูเครนตื่นขึ้นมาพร้อมกับเห็นจอดำทุกที่จะมือถือจะจอที่ไหนก็ตามดำหมดแน่นอนว่าทุกอย่างที่จะต้องเข้าสู่ระบบแบบดิจิตอลนะคะคือใช้งานไม่ได้เลยค่ะทุกคนแบบถอนเงินจาก ATM ไม่ได้โรงพยาบาลอย่างเงี้ยรถไฟอย่างเงี้ยใช้ไม่ได้การโจมตีครั้งนี้ครั้งเดียวนะคะจากรัสเซียคาดว่าก่อความเสียหายในยูเครนนับหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วรัสเซียนะคะก็ยังส่งข้อความเข้าไปในมือถือของประชาชนได้ทุกเครื่องเลยค่ะเพื่อที่จะไปบอกว่ารัฐบาลยูเครนหรือว่ารัฐบาลของพวกเขาว่าอ่อนแอขนาดไหนคนที่ควบคุมทุกอย่างได้และแข็งแกร่งมากพอก็คือรัฐบาลรัสเซียซึ่งรัสเซียไม่ได้ทำอย่างนี้กับยูเครนแค่ครั้งเดียวหรือว่าครั้งนั้นเป็นครั้งแรกนะคะเพราะว่าในปี 2015 ค่ะรัสเซียเคยส่งมัลแวร์ไปแล้วที่ยูเครนนะคะทำการดับโรงไฟฟ้าทั้งหมด30โรงเรียกมัลแวร์ตัวนั้นว่า Black Energy นะคะทำเอายูเครนแบบไฟดับมืดไปทั้งประเทศเลยค่ะพูดถึงไฟดับเนี่ยแอบนึกถึงเมื่อวันที่ 28 เมษายน 2025 ที่ผ่านมาเหมือนกันนะที่มีไฟดับที่สเปนกับโปรตุเกสจำได้ไหมแล้วผลมันก็ออกมาแบบไม่มีใครตอบได้ชัดๆว่ามันเกิดจากอะไรมันก็มีความเป็นไปได้นะหรือว่าจะมีใครแบบเล่น Zero Day ใส่สเปนกับโปรตุเกสวันนั้นหรือเปล่าแต่รัฐบาลเขามีออกมาบอกเหมือนกันนะว่าไม่ใช่การโจมตีทางไซเบอร์นะครับไม่ใช่ Zero Day อะไรอันนั้นเป็นแค่แบบระบบวงจรไฟฟ้าขัดข้องเฉยๆแล้วนึกภาพนะทุกวันนี้ทุกคนคือแบบมีแกดเจ็ตมีมือถือคนละกี่เครื่องก็ว่าไปมีคอมรถเราก็ยังเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตใช่ปะแล้วถ้าเกิดว่าจะมีใครคิดจะโจมตีทางไซเบอร์ขึ้นมาไม่น่ารอดหยิบมือถือมาดูทุกๆ2 นาทีครึ่งแบบนี้ยิ่งรอดยากซึ่งถามว่า Zero Day เนี่ยมันเริ่มต้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่จริงๆ Zero Day มันเริ่มต้นขึ้นมาตั้งแต่ช่วงปี 80-90 แล้วนะตั้งแต่แบบไม่ค่อยมีอะไรเลยจนกระทั่งพัฒนามากลายเป็นคำว่า Zero Day คือกลายเป็นพ่อค้าความตายที่ขายกระสุนทางไซเบอร์ที่สร้างเงินมหาศาลที่สุดในโลกวงการหนึ่งเพราะว่าตั้งแต่ช่วงนั้นมันก็มีคอมพิวเตอร์ขึ้นมามันก็มีแฮกเกอร์ขึ้นมาพร้อมๆกันนั่นแหละแต่จริงๆคำว่าแฮกเกอร์เนี่ยมันคือคนที่ชอบไปตามหาว่าแบบมีจุดอ่อนอะไรอยู่ในระบบปฏิบัติการหรือในซอฟต์แวร์นั้นๆบ้างแล้วตอนนั้นก็จะมีแฮกเกอร์กลุ่มหนึ่งค่ะที่เขาก็ชอบที่จะไปตามหาว่าแบบซอฟต์แวร์ที่ผลิตออกมาเนี่ยมันมีจุดอ่อนอะไรแล้วพอเขาหาเจอเขาก็จะติดต่อไปที่บริษัทเทคนั้นๆใช่ป่ะเพื่อที่จะไปบอกว่าคุณเนี่ยผมพบนะจุดอ่อนนี้ในซอฟต์แวร์ของคุณเนี่ยคุณน่าจะแก้นี้นะแต่ผลปรากฏก็คือพวกบริษัทเทคพวกนั้นเนี่ยไม่ชอบสิ่งที่แฮกเกอร์เหล่านี้ทำค่ะเพราะเขาไม่อยากให้ใครรู้เลยว่าสิ่งที่เขาผลิตออกมาโค้ดที่เขาเขียนออกมาเป็นซอฟต์แวร์เนี่ยมันมีจุดอ่อนเขาอยากจะให้ลูกค้าเนี่ยรู้แล้วก็โฟกัสแค่บริการที่เขาให้แค่นั้นแล้วแถมยังจะมีการไปขู่แฮกเกอร์พวกนั้นด้วยนะว่าหยุดโทรมาให้ข้อมูลได้แล้วก็เลยทำให้มีแฮกเกอร์จำนวนหนึ่งเลยนะคะที่แบบว่าบอกดีๆแล้วไม่ฟังถ้างั้นเดี๋ยวไปแชร์เองในที่สาธารณะเลยแล้วกันแล้วก็เกิดเป็นเซอร์วิสขึ้นมาชื่อว่า Bugtrack Microsoft ค่ะซึ่งช่วงนั้นบริษัทเทคมองกลุ่มนี้เป็นผู้ก่อการร้ายเลยนะต่อมาค่ะในปี 2003 ก็
เริ่มมีคนมองเห็นโอกาสในสิ่งที่แฮกเกอร์พวกนี้ทำคือบริษัทที่ชื่อว่า iDefense ค่ะ iDefense เนี่ยเขาก็จะมาขอซื้อสิ่งที่แฮกเกอร์พวกนี้หาเจอแต่เขาทำเป็นรูปแบบบริษัทแบบดูดีมีความน่าเชื่อถือใช่ปะแล้วก็เอาไอ้จุดอ่อนเนี้ยไปคุยกับบริษัทเทคเพื่อที่จะบอกว่าถ้าคุณซื้อสิ่งนี้นะคุณก็จะสามารถแบบป้องกันสิ่งนี้ได้นะบริษัทเทคก็ซื้อตอนนั้น iDefense ก็จะจ่ายเงินให้แฮกเกอร์แต่ว่าจ่ายไม่ได้แพงค่ะก็อาจจะแค่แบบจุดละ$100อะไรประมาณนี้พอมีการซื้อกันไปซื้อกันมาอย่างนี้เกิดขึ้นนะคะมันก็เลยมีคนมองเห็นโอกาสเพิ่มขึ้นใน Zero Day Market นะคะซึ่งเขามองว่าช่องโหว่เนี่ยทำกำไรได้มากกว่านี้แล้วก็เริ่มมีผู้รับเหมาจากรัฐบาลมาซื้อข้อบกพร่องมาซื้อ Zero Day จากแฮกเกอร์พวกนี้ในราคาที่สูงขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าอำนาจการทำลายล้างของมันใหญ่มากใช่ไหมคะคือเขาสามารถจ่ายได้จาก$100นะเพิ่มขึ้นไปเป็นหลักล้านดอลลาร์สหรัฐเลยซึ่งมีข้อมูลจากเอ็ดเวิร์ดซึ่งเป็นอดีตนักวิเคราะห์ข่าวกรองชาวอเมริกันค่ะบอกว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้เล่นรายใหญ่ในตลาด Zero Day เลยนะซึ่ง NSA เขาได้สะสมคลังข้อมูล Backdoor ที่มองไม่เห็นในทุกแอปทุกเซิร์ฟเวอร์ทุกซอฟต์แวร์ที่เราจินตนาการได้เขามีแบ็กดอร์หมดแล้วคิดดูละกันนะว่าทุกอย่างเป็นไซเบอร์อะไรก็ตามที่เราใช้ชีวิตอยู่ด้วยทุกวันนี้เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตหมดยิ่งเราใช้ชีวิตติดไซเบอร์มากเท่าไหร่ความเสี่ยงก็คือมากเท่านั้นเพราะพวก Zero Day เนี่ยนะเขาสามารถเจาะได้หมดเจาะได้ทุกๆอย่างเลยเจาะได้แม้กระทั่งมือถือของคุณที่ไม่ต้องเปิดเครื่องเขาก็เจาะได้